ผมเด็กชิปลีดอันดับหนึ่งผมมาครั้งนี้เพื่อมาเป็นแชมป์ผมเสือชิปอันดับ2ครับเดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะสวัสดีครับเก่งครับชิปอันดับ3ผมคิดว่าประสบการณ์ผมก็ไม่น่าจะทำให้แพ้ใครครับผมพี่คิวครับชิปอันดับ4นะครับก็ถ้าผมฟิปผ่านก็แชมป์อยู่ไม่ไกลครับผมยงครับชิปอันดับที่5คิดว่าน่าจะฟลิปผ่านแน่นอนครับขึ้นไปเป็นแชมป์มาครั้งแรกครับก็ตอนแรกมาก็ไม่คาดคิดแต่มาแล้วก็ต้องสู้ครับก็รู้สึกเสียเปรียบครับ ก็รู้สึกว่าเราก็ใหม่ทุกอย่างตอนนี้อยากมาหาประสบการณ์ในการลงพื้นที่จริงครับต่างประเทศครั้งแรกไหมครั้งที่2ครับไทเปครั้งแรกใช่จริงๆตอนปีใหม่คุยกับเพื่อนๆไว้ว่าภายใน4 เดือนจะมาไทเปให้ได้ถ้าไม่ได้มาด้วยการชิงตั๋วก็จะต้องหาเงินมาให้ได้เพราะว่าเป็นสถานที่อยากมาเที่ยวด้วยอยู่แล้วกับ2คลับนี้เป็นคลับที่อยากมาเป็นคลับในฝันอยู่แล้วครับผมก็แข่งทัวร์นาเมนต์ต่างประเทศหลายครั้งแล้วแต่นี่ก็คือเป็นครั้งแรกของการแข่ง PS Thailand Exclusive ของผมครับก็อยากจะเป็นแชมป์อยู่แล้วเรามาเพื่ออยากจะเป็นแชมป์ยังไงก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาแข่งที่ไทเปนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่มาแข่งที่รายการ Player Series นะครับรู้สึกยังไงใช่ไหมครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ทำตัวไม่ถูกเลยครับมัน ไวมากครับผมแล้วก็พอเราได้รู้ว่าเราจะต้องมาแข่ง Final Table ปุ๊บผมก็ศึกษา strategy เพิ่มเติมด้วยครับว่าต้องเล่นยังไงไพ่ประมาณไหนครับผมอันนี้ก็รอบแรกที่มาเป็นตัวแทนประเทศไทยที่มาแข่งที่ไต้หวันนะครับรายการ Player Series ไม่ค่อยน่ากลัวครับส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เล่นใหม่หมดอาจจะมีคนตึงๆบ้างแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรครับวันนี้นะครับก็มีความมั่นใจเต็มร้อยครับสู้ตายครับก็ความพร้อมค่อนข้างเต็มที่อยู่นะครับมั่นใจแค่ไหนก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับแต่ว่าก็ประมาทแต่ละคนไม่ได้เพราะว่าได้ไปแอบส่องฝีมือเขาแล้วนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยจากเดิมทีเนี่ยที่เราคิดว่าเราก็น่าจะแบบเหนือกว่าคนอื่นด้วยความที่เรามีชิปที่ดีกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะไม่ง่ายละเพราะว่าเราอาจจะเป็นรองในเรื่องของฝีมือนะฮะแล้วก็ประสบการณ์เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยคือผ่านระดับเวทีอินเตอร์มากันทุกคนเลยนะครับก็กังวลอยู่นิดนึงครับพร้อมครับเมื่อคืนก็นอนมาค่อนข้างเต็มครับวันนี้เป็นชิงแชมป์ของคนไทยที่เล่นคัดตัวกันมาก็วันนี้ก็ร่างกายค่อนข้างพร้อมครับที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดนะกินอิ่มนอนหลับครับผมครับวันนี้ก็พร้อมมากครับผมพร้อมที่จะล่าถ้วยแล้วครับผมไม่ให้ใครแน่นอนครับวันนี้อยากได้มากครับเทียบกับที่ผ่านมาวันนี้มีความน่าจะพร้อมที่สุดแล้วครับเพราะว่านอนเต็มอิ่มมากครับวันนี้ก็เต็มที่ครับถึงแม้จะอยู่ชิปอันดับ5ก็จะพยายามให้ได้อันดับที่1ให้ได้ก็คิดว่าได้วอร์มมาหลายสนามครับก็สนาม PS Thailand Exclusive ก็น่าจะเป็นไปได้ว่าจะได้แชมป์ชิปมันจริงๆคนที่ชอบผมที่5เขาได้ขโมยบายไปได้แล้วก็เหลือชิปเท่ากันนะผมเปิดมาอยู่ที่+1มีพ็อกเก็ต4พอมีพ็อกเก็ต4ทีนี้ผมก็เหลือแค่ประมาณแบบ7บิ๊กบายนิดๆก็เลยเลือกที่จะแจมไปเลยเพราะว่าเราอยากขโมยบายด้วยเนาะบิ๊กบายที่เป็นที่เขาขโมยบายมาได้เขาก็คิดแป๊บนึงแล้วเขาก็รับด้วยพ็อกเก็ตแจ็คนะครับฟอบมาก็เป็นทั้งแจ็คทั้ง4ครับติดคนละตัวแล้วพี่ข้างๆเขาบอกผมว่า4อีกตัวอยู่กับพี่ตามนั้นเลยครับก็ตกมาครับผมไม่หมดนะพี่เพราะว่าพ็อกเก็ต4แล้วบิ๊กบายเป็นคนที่แบบชิปพอๆกันด้วยพี่อยากขโมยมากกว่าจริงๆถ้าคอก็อยากเจอแบบทูโอเวอร์หรืออะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะเจอแบบคู่แจ็คผมคู่4ครับมันก็ปอบติดเซตคนละตัว
แต่ว่า4อีกใบหนึ่งชิปที่1พี่เสือเขาบอกข้างๆว่า4ตัวหนึ่งอยู่กับพี่น้อง หมดเลยครับที่ผมเข้ามาจริงๆชิปผมเยอะกว่านี้แต่ว่าช่วงบับเบิ้ลทำให้ผมเสียชิปไปเยอะครับก็อาจจะต้องเล่นช่วงนั้นให้ระวังมากกว่านี้จะได้เข้ามาชิปเยอะกว่านี้ครับโอ้แน่นอนครับผมเดี๋ยวจะมาแก้มือครับตะกี้ก็เจอผมเป็นบิ๊กบายเสือเป็นสมอลบายก็เหลือ4คนมอมาถึงเสือเขาโอเพนผมก็แจมผมถือคิงไฮก็คิดว่าเสือจะสติลบายในช็อตนี้เพราะเขาทำมาจากรอบแรกแล้วทีหนึ่งก็เลยแบบเลือกแจมไปเปิดมาเขาเป็นคิงแจ็คซูผมเป็นคิง10ออฟครับบอร์ดก็ได้ไม่ตกอะไรเลยก็แพ้ไปครับหมดกำลังใจไหมเดี๋ยวไปรอโทโบตอนเย็นอีกทัวร์หนึ่ง ให้รันไม่ดีเลยรัน บัฟก็บัฟไม่ได้ก็เลยไม่ได้ตามแผนอะไรเลยไม่เข้ามือเลย โอ้แฮนด์สุดท้ายก็น่าจะเป็นไพ่สวยที่สุดที่แต่นั่งเล่นมา ก็ลองออินดูออินกับเสือครับฝากเชียร์ทั้ง2คนด้วยนะครับเพราะว่าเก่งทั้งคู่ครับไพ่เขารันมาดีกันครับ เริ่มด้วยชิปอันดับสุดท้ายครับแล้วก็จบที่ได้ขึ้นมาเฮดอัพกับชิปลีดทีนี้ก็ชิปเหลืออยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเขาโอเพนมาด้วยควีน5ซูททีนี้ผมมี A ควีนออฟผมแจมเขาคอทีนี้ก็ฟลอปตกมามี A แล้วก็รันเนอร์เขาได้สเตทก็เต็มที่แล้วครับคิดว่าจะต้องได้ที่1แต่ว่าได้ที่2ก็ยังดีครับก็ถ้ารอบหน้ามี Exclusive อีกก็น่าจะลงอีกครับเพราะว่าสนุกมากประสบการณ์ที่ได้ก็ค่อนข้างเยอะมากครับก็ค่อนข้างพอใจมากนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยไม่เคยได้แชมป์ที่ไหนมาก่อนเลยแล้วก็มันเป็นรายการแชมป์ระดับอินเตอร์ด้วยผมก็เลยรู้สึกว่า1มันเป็นรางวัลที่ใหญ่มากหลายคนก็คงจะใฝ่ฝันแหละกับ2มันก็คือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่มากเพราะอย่างน้อยมันทำให้ตัวนี้การันตีว่าเราก็มีฝีมือระดับหนึ่งไม่ใช่แค่โชคช่วยอย่างเดียวครับก็ได้ตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพไทเปนะครับแล้วก็ที่พัก4คืนก็ซึ่งห้องหรูหราเลยแหละนะครับแล้วก็มีตั๋วแข่งไซส์เว้น2รายการนะครับก็เป็นรายการใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็มีรายการที่3คือ Final Table นะครับครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามเชียร์แล้วก็ขอบคุณทีมงานที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นทริปที่มีความสุขมากๆนะครับถึงจะไม่ได้ถ้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีความสุขตั้งแต่ก่อนที่จะขึ้นมาแข่งแล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันดีจริงกับการที่เราได้ทำตามความฝันตัวเองนะครับอย่างน้อยๆเราก็ได้ทำแล้วเดี๋ยววันนี้จะไปลงรายการแรกเลย PS Warm Up การันตี1 ล้านครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าผลงานจะเป็นยังไงครับก็รายการที่ผมลงนะเป็น PS Warm Up นะครับไฟ B นะครับก็เริ่มแรกตอนแรกก็มีชิปโอเคครับมีไพ่พอได้เล่นก็มีชิปอัพไปประมาณ 32,000-33,000 ครับเพราะว่า starting stack มันประมาณ 25,000 ครับหลังจากนั้นก็โดนแฮนด์คูลเลอร์ไป1แฮนด์แล้วก็ชิปลงมาเหลือประมาณ starting stack ครับแล้วหลังจากนั้นก็การ์ดเดทยาวเลยครับเปิดมาเบรกแรกนะผมก็หลังจากที่ไปเบรกมาปุ๊บเนี่ยมี King 3 ออฟนะครับอยู่ที่ Big Buy นะครับแล้วก็เจอคนที่คัตออฟเขาโอเพนมานะครับโอเพนมาประมาณ 2,500 ครับบายพันนะครับผมก็แค่คอไปนะเพราะว่าคนนี้มีอินโฟอร์เมชันว่าเขาชอบบลัฟแบบด้วยหลายๆไพ่ฟอร์มมาเป็น King 12 ประมาณนี้นะครับ
ผมก็เช็คไปเขาเบสมาประมาณ 3,500 ผมมีท็อปแพร์ตรงนี้ผมว่าตรงนี้ผมยังกู๊ดอยู่เพราะว่าเลนเขาแบบกว้างมากผมก็เลยแค่คอไปครับเทิร์นตกมาเป็นแบงค์นะครับไม่เกี่ยวผมเช็คเขาเช็คแบ็กนะครับริเวอร์ตกมาเป็นแจ็คนะครับซึ่งบอร์ดมันคอมพีสเตทแล้วเขาก็เบสเอาอินไซด์ผมก็โฟไปครับหลังจากนั้นก็เหลือชิปประมาณ 12,000 นะครับเหลือประมาณ12 บิ๊กบายแล้วก็แฮนด์สุดท้ายที่บัสออกมาครับก็คือเขาเหมือนกันครับอยู่ที่คัตออฟผมอยู่ที่บัตเทิลนะครับก็เขาโอเพนมา 2,500 ผมเหลือประมาณ 12 บาทผมแค่คอไปด้วย A8 ออฟนะครับที่เป็น A ดอกจิกนะครับคอไปปุ๊บฟอร์มมาเป็น 19x นะครับ19 ดอกจิกนะผมมี A ดอกจิกนะครับเขาเบสมาประมาณ 3,500 นะครับผมเหลือไม่ถึง 10 บิ๊กบายแล้วก็เลยแจมเอาอินด้วย A8 ออฟที่เป็น A ดอกจิกแล้วก็ไม่ตกอะไรเลยครับเขามีคู่9ก็กินครับวันนี้ก็เป็นแค่รายการวอร์มอัพนะครับผมก็มาวอร์มเฉยๆนะครับก็ถือว่าได้อุ่นเครื่องนะผม มาลงรายการแรกก่อนวอร์มอัพตามชื่อทัวร์นาเมนต์เลยก็ได้มาเล่นช่วงแรกก็การ์ดมันก็ยังพอได้ไงเราก็เล่นไปตามปกติตามดูแต่พอมาเริ่มกลางทัวร์เริ่มเดทการเริ่มเดทก็คือแบบไม่ค่อยมีอะไรจนไปจบแฮนด์สุดท้ายผมเหลือประมาณ10 Big Buy ครับ UTG เขาโอเพนมาผมถือ A King Off ก็เลือกแจมไปครับแล้วก็เขารับด้วย10แล้วก็บอร์ดก็ออกมาเคลียร์เลยไม่มีอะไรตกของผมเขาก็ชนะไปครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาเล่นของ Tournament Player Series ที่ไต้หวันเหมือนกันครับผมก็สนุกดีครับตื่นเต้นประสบการณ์ใหม่ที่ใหม่ครับผมก็จบ Day 1 ไปแล้วนะครับจบที่ชิป 73,000 ครับ14.5 Big Buy ประมาณเป็นคนไทยคนเดียวใน Exclusive ที่ผ่านเข้า Day 2 ครับแล้วไปลุยกันต่อ Day 2 ครับตอนนี้ก็ตก Day 2 เรียบร้อยครับจากเพลเยอร์ทั้งหมด285 คนตกเป็นที่ 24 ครับก็ได้มาประมาณ 11,000 จาก Buy In 5,000 เริ่มมา Buy In เดียวก็ ITM นะครับรายการไซส์อีเวนต์น่าจะ Final Table ได้ครับหรือว่าเป็นแชมป์ได้เลยไปแข่งรายการ Ansa Stack Feed Out ครับผมกำลังจะเดินไปห้องแข่งครับตอนนี้รายการเดียวกันเลยพี่ใช่ครับวันนี้วันที่2ของการแข่งขันครับผมคือเมื่อวานได้วอร์มไปแล้วพี่เวทวอร์มอัพครั้งนี้คือวอร์มอัพไปของจริงแล้วครับเอานี้ของจริงแล้วพี่วันนี้เอาจริงแล้วเอาแน่เมื่อวานวอร์มไปแล้วเจอกันครับไฟนอลเทเบิลจัดไปครับก็มาวอร์มอันต้าสแต็กนะครับก็รันดีอยู่แต่ว่าแฮนด์ที่พลาดก็ต้องพลาดก็ต้องโดนนะครับเพราะว่าแบบมีท็อปแพร์แล้วก็ท็อปคิกไปเจอพ็อกเก็ตคิงนะครับเพราะตอนแรกเขาโอเพนมาไม่หนักเราก็คิดว่าแบบไม่น่าจะมีของจริงอะไรเงี้ยก็เลยลองจับบัฟดูก็โดนก่อนเบรกด้วยครับภาพรวมนะครับก็จริงๆสำหรับผมคิดว่าเราก็เล่นสู้เขาได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้เพียงแค่ว่าช่วงจังหวะช่วงชิงแล้วก็เรื่องของดวงแล้วเราอาจจะเป็นรองบ้างอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ก็โอเคนะครับก็ถือว่าเล่นสนุกดีด้วยความที่แบบเป็นคนเอเชียด้วยกัน หลายๆอย่างเขาก็จะมีความที่แบบคล้ายๆคนไทยนะครับก็นิสัยอะไรเงี้ยครับเฟรนลี่นะครับครับประมาณนี้สวัสดีครับ Final Table แล้วครับแต่ชิปของผมเหลือเท่านี้ ประสบการณ์เมื่อวานก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นก็เล่นรอจังหวะแต่ก็ตกรอบก็ถือว่าพรุ่งนี้จะมาเล่นน่าจะได้ดีกว่าเดิมเพราะว่าเริ่มเข้าใจกับกติกาครับวันนี้ก็ได้พักผ่อนมากกว่าวันแรกที่มาครับเพราะว่าตัวนั้นก็เพิ่งลงเครื่องอะไรเงี้ยการพักผ่อนก็อาจจะไม่เพียงพอทำให้คิดแบบได้ไม่มากพอไม่ละเอียดพอนะครับวันนี้ก็คิดว่าความละเอียดน่าจะมากขึ้นก็น่าจะเล่นได้ดีขึ้นครับครับเมื่อวานก็เล่นทัวร์ Ansa Stack ของผมก็ได้รันเข้าไปถึง Final Table ครับแต่ก็เป็นชิดอันดับสุดท้ายครับเราไปถึงก็มีประมาณ4 Big Buy ก็เล่นไปได้ประมาณรอบหนึ่งแล้วก็ได้แฮนด์แจมก็
ผมถือ 89 แจมอันเดอร์กันแล้วก็ปุ่มหมอบถึงปุ่มแจมกลับแล้วสมอลบายก็แจมกลับเหมือนกันเขาถือ A10 บล็อกกันทั้งคู่แต่ก็บอร์ดตกมาไม่มีอะไรก็ A10 เขาชนะไปผมก็ตกตรงนั้นครับผมวันนี้ก็โอเคครับเมื่อคืนได้นอนเยอะหน่อยวันนี้ก็น่าจะมีสมองเหมาะกับการเล่นมากขึ้นก็เดี๋ยวลองดูครับผม ก็เมื่อวานผมก็ได้ลงรายการ Ultra Stack Fit Out ไปครับก็ได้ที่ 7 มานะครับก็เป็น Final Table ครั้งแรกในชีวิตของ Live Tournament ของผมเลยนะครับก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็วันนี้เนี่ยรายการที่ผมจะลงนะครับก็จะเป็น Six Max Deep Stack นะครับผมก็เมื่อวานได้ Final แล้วเนี่ยวันนี้ผมจะเอา Final พร้อมกับแชมป์มาให้ทุกคนครับผม ก็เมื่อวานก็รันไม่ค่อยดีครับเล่นUltra Stack Freeze Out ก็แฮนด์ส่วนมากก็เจอแต่บริกครับแล้วก็เล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะไม่ได้ ITM แต่ว่าวันนี้ก็จะลง Six Max ครับอีกรายการหนึ่งว่าคิดว่าน่าจะพอได้อยู่อะไรร้อยหรอเหลือถึง5แล้วตอนแรกผม ขึ้นไป 50,000 กว่าแล้วแต่ว่า พี่เหลือ6,000แล้วเพิ่มอัพขึ้นมา เพิ่งโดนแค่หนักๆเต็มเลย บ้างครับเกมเมื่อกี้ ก็ เกมนี้ เกือบครับเกือบไม่รอดดับเป็นอัพมาแล้วก็โดนหนักๆเต็มเลย เดี๋ยวอีก1 นาทีครึ่งจะเล่นแล้วครับสู้ เป็นไงบ้างครับพี่เก่งสู้ไหมครับ ครับตกไปแล้วครับ1ใบเหลือนี่ใบที่2ตรงๆอยู่ครับ เกมเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ เรื่อยๆอยู่ครับ ตกแล้วครับใบที่2ครับครับผมโอเพนเขาทีเบตผมโฟเบตเขาไฟเบตแจมด้วย A5 ออฟผมถือคิงบอร์ดตก A ไปหวัน ครับในส่วนของรายการ Six Max Deep Stack นะครับผมก็บัตรสมอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับน่าจะได้อันดับประมาณ 27 นะครับผมก็ไม่เดอะมันนี่นะครับแฮนด์สุดท้ายมีอันเดอร์การเปิดมาเป็นพี่คนไทยนะครับประมาณ2 Big Buy นะผมเหลือประมาณ10 Big Buy นะครับก็เลือกที่จะชับไปด้วย King 10 Suited นะครับผมแล้วก็โฟกันหมดจนถึง Big Buy เขารีแจมกลับมานะเป็น A King Suit นะครับแล้วบอร์ดก็ตกมาไม่มีอะไรก็บัตรสมอนเป็นที่เรียบร้อยครับผม เมื่อกี้ก็บัสแล้วเรียบร้อยครับSix Max Deep Stack ก็ ITM ที่ 12 คนตกที่ 18ครับก็แฮนด์ก็ผมอยู่บัตเทิลมี Pocket 8ผมเรสไปแล้วBig Buy ก็ฟรีเบตมาทีนี้ผมแจมเขาคอด้วย King Jack Suit ทีนี้River Turn ไม่มีอะไรแต่เขามี Straight Draw River ตก Straight เรียบร้อย ก็ยังไม่อยากกลับเลยครับเพราะว่ากำลังรู้สึกดีกับที่นี่ครับเพราะว่าหลาย ๆ อย่างบรรยากาศผู้คนแล้วก็ความเงียบสงบ รู้สึกอากาศที่นี่ดีครับน่าอยู่อยากอยู่ต่อ ตอนแรกก็ประหม่าอยู่นะครับว่าเราจะเล่นแบบไหนอะไรยังไงเราจะกังวลไหมหรือจะโดนผู้แข่งขันคนอื่นเพชเชอร์ใส่หรือเปล่าเพราะว่าเขาเห็นวิธีการเล่นของเราแล้วนะครับแล้วแต่ละคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในเรื่องของการเล่นไลฟ์ทัวร์มามากพอสมควร สำหรับผมไม่ได้ผิดหวังก็ไม่ได้คาดหวังแต่แรกนะฮะคือผมเนี่ยเหมือนว่ามาหาประสบการณ์ มันก็ทำให้รู้หลายๆอย่างที่แน่ๆได้กัลยาณมิตรนะมาครั้งนี้ได้นะน้องๆให้กำลังใจดี นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมของรายการ PS Thailand Exclusive ครับที่ได้มาเล่นที่ประเทศไต้หวัน ก็รู้สึกว่าสนุกดีเหมือนกันนะครับ มันดูแบบค่อนข้างอบอุ่น แล้วก็อาจจะแบบเป็นกันเองหน่อยเพราะว่ามีแต่คนเอเชียเนาะ โอ้สำหรับผมถ้ามีโอกาสผมมาแน่นอนครับ ผมจะตามล่าแชมป์ Thailand Exclusive ให้ได้ครับผม คิดว่าถ้ามีครั้งที่ 2 3 4อะไรเงี้ยผมว่าคิดว่าน่าจะสมัครอยู่เรื่อยๆครับก็มันเป็นรายการที่สนุก บรรยากาศก็ดีครับผมแล้วก็โป๊กเกอร์รูมอะไรเงี้ยภายในแบบรู้สึกว่าทุกคนเล่นกันจริงจังมากแล้วก็ไฟนอลครั้งแรกเป็นยังไงใช่ไหมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆครับผมครับสำหรับใครที่คิดว่าอยากจะลองมาเล่นโป๊กเกอร์ครั้งแรกนะผมก็ลองมาที่ไต้หวันไทเปได้นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยบ้านเมืองเขาค่อนข้างสะอาดมากแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างเฟรนลี่นะครับแล้วก็อยู่ใกล้ไทยมากๆด้วยครับค่าตั๋วไม่แพงครับผมครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณรายการ PS Thailand Exclusive นะครับที่ทำให้ผมได้มาลองประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็อยากให้เพื่อนๆ
มาลองได้รับประสบการณ์แบบนี้บ้างครับผม